พายุเข้านะครับล้มระเนระนาดเลยนะครับ ตรงริมโขงนะครับโอ้โหดูนะครับป้ายกำลังเก็บกันพลวันเลยนะครับดูคนเก็บเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าริมโขงเป็นยังไงโอ้โหแบบลมแรงมากดูนะครับนี่ลมเลยครับนี่ลมเลยนะครับโอ้ดูต้นไม้นะครับต้นไม้ที่วัดโอ้โหลมแรงมากอันนี้อยู่ในรถนะครับถ้าอยู่นอกรถนี่ไม่รู้ว่าจะเกิดขนาดไหนนะดูนะครับโอ้โหเนี่ยครับริมโขงนะครับตรงพญานาคเลยนะครับดูต้นไม้นะครับดูจากต้นไม้โอ้โหดูนะครับต้นนี้โอ้จะไหวไหมเนี่ยโอ้โหดูครับเนี่ยครับโอ้โหรถขายไม่ไหวจะอยู่แล้วนะครับรถขายของโอ้ลมโอ้นี่โอ้ไม่ไหวดูพญานาคนะครับจะเป็นไรไหมโอ้โหอย่างนี้เดี๋ยวเราต้องลงไปดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราลงไปดูกันเลยครับลมแรงมากเลยนะครับดูนะครับโอ้พญานาคจะล้มไหมดูนะครับลมโอ้ปีกพญานาคดูนะครับต้นไม้ล้มต้นไม้กิ่งเลยดูนะครับโอ้ลมสุดยอดมากเลยโอ้ฟังดูแล้วบิวพี่โอ้ฝนมาแล้วนะครับนี่นะครับโอ้สังเกตจากลมนะครับโทรศัพท์ก็ยังถือไม่อยู่นะครับดูนะครับโอ้ต้นไม้ระเนระนาดเลยนะครับดูนะครับไม่ไหวโอ้เข้ารถก่อนโอ้แสบหมดเลยโอ้โหนี่ก้อนหินอ่ะโอ้โหอะไรอ่ะป้ายอ่ะไม่เป็นไร
โหอุ้ยรถสะเทือนด้วยนะใช่ โอ้โห เขากลัวมันไหลอยู่นี่รถสะเทือนด้วยเดี๋ยวใส่เบรกไว้ก่อนดูนะครับลมแรงมากโอ้มันจะมีอะไรปลิวมาข้างหลังเราไหมเราต้องรีบไปดูนะครับโอ้โหรถสะเทือนเลยโอ้โหรถจะลอยเลยอ่ะโอ้โหไม่ได้แล้วตั้งไม่ได้แล้วรถจะลอยเลยโหดูนะครับฝนกำลังจะมานะครับฝนริมโขงอ๋อดูนะครับพญานาคปิวสวัยเลยนะครับของปิวหมดเลยนะครับของผู้ค้าขายที่ริมโขงโอ้โหเดี๋ยวอีกสักหน่อยเดี๋ยวจะจบคลิปนะครับเพราะว่าลมแรงมากฝุ่นเยอะฝุ่นก้อนหินเม็ดเล็กๆครับปิวเต็มครับตรงขี้พญานาคนี่เคลื่อนเลยนะครับนี่ครับตรงนี้ครับนะครับ2 ตัวนะครับเคลื่อนเลยโอ้โอเคนะครับก็ขอจบคลิปเลยนะครับเพราะว่าอันตรายมากนะครับตอนนี้เข้ามาอยู่ในรถแล้วนะครับก็เนี่ยครับฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับลมรถก็ยังจะปิวนะครับโอ้ขอจบคลิปเลยแล้วกันนะครับอันตรายนะครับ